เจ้ารอนนี่นานๆจะยกทีไอ้นี่มันยกทียิบเลยนะครับผมโอ้โหดอกแรกก็สวนไปก่อนแล้วนะครับผมเปรี้ยงเดียวจอดรอนมียกสวนเหมือนกันแต่ยกแค่2ตัวเท่านั้นนะเวลา1-1นี่บอกเลยว่าเจ้าดวงยกได้เยี่ยมกว่าเยอะนะครับสวัสดีครับมาพบกับผมเมโครชาแนลวันนี้เช่นเคยครับผมในเกมไลน์เรนเจอร์นะครับมาครับหลังจากที่เราทำการรีวิวเจ้าบราวน์ด้วงในร่างไฮเปอร์แม็กไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ววันนี้ถึงคราวในร่างที่สุดของมัน9ดาวแม็กพรสวรรค์บวก1กันบ้างนั่นเองนะครับผมสำหรับสายไวพริบธาตุมืดตัวนี้ที่ใช้เป็นตัวป่วนกันเป็นหลักนั่นเองนะครับผมโดยเฉพาะสกิลที่2ครับเรียกได้ว่าเป็นจุดเด่นของมันเลยก็คือการยกลอยศัตรูขึ้นไปบนอากาศ8วินาทีพร้อมกับดาเมจพิษอีก 1,500% ทุกๆ8วินาทีเนาะพร้อมกับทะลุอมตะด้วยแล้วก็แคนเซิลฮิลต่อเนื่องด้วยนั่นเองนะครับผมทำให้สกิลมันดูท่าทางแล้วค่อนข้างที่จะรุนแรงมากกับเรนเจอร์ที่ถูกยกลอยขึ้นไปหากไม่ใช่สายพลังที่เลือดเยอะๆอยู่แล้วนั่นเองนะครับและตัวเกมยังจัดให้หนักมาด้วยครับผมสำหรับพลังแฝงในความแม่นของมันที่สามารถยกลอยได้ทุกครั้งเมื่อมันยิงน้ำหวานออกไปข้างหน้านั่นเองแถมยังมีความสามารถบังคับอย่างการหยุดเวลา5วิที่เป็นเมตาในปัจจุบันอีกด้วยนั่นเองเนาะเพราะว่าหยุดเวลา5วินี่ติดค่อนข้างที่จะหนักครับตัวเกมอยากจะแก้เกมด้วยการออกเรนเจอร์ที่มีการหยุดเวลา5วิมาสม่ำเสมอนะครับจนกว่าหยุดเวลา5วิจะดรอปความเก่งลงมาได้นั่นเองนะครับผมตอนนี้ก็ผ่านมาแล้ว7เดือนนะครับในปี2026นี้ออกมา7ตัวได้เน้นกันอยู่เวลา5วิตัวนี้ก็เฉกเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับผมและอีก1ข้อดีของมันเลยก็คือความสามารถ9ดาวครับมีของดีให้เลือกอย่าง Last Attack แล้วก็ตัวของร่างโคน plus ด้วยนั่นเองนะครับสำหรับเบื้องต้นเนี่ยจะเลือกความสามารถอันไหนก็ได้นะครับผมแต่สุดท้ายแล้วผมมองว่า Last Attack ก็จะดูดีกว่านั่นเองนะครับผมเพราะว่ามันก็มีข้อเสียตรงที่ว่าตัวมันไม่ได้หลบเก่งขนาดนั้นเนาะพอมันตายถ้าหากติด Last Attack เนี่ยอย่างน้อยมันก็ยกศัตรูก่อนตายได้ด้วยนั่นเองนะครับผมนี่จึงเป็นข้อดีที่ดูดีกว่าร่างโคนที่พอตายไปแล้วก็ตายไปเลยนั่นเองแม้จำนวนมันจะออกมาเยอะก็ตามแต่นั่นเองนะครับเพราะว่ามันมีอีกหนึ่งข้อเสียคือมันไม่มีความสามารถดีๆอย่างป่วนเหมือนเจ้ารอนนั่นเองนะครับผมมันเป็นเพียงแค่บาเรียทักษะต่อเนื่องที่เป็นความสามารถใหม่แบบเอาเก่ามาประยุกต์ให้มันดูดีขึ้นนั่นเองนะครับผมคือบาเรียมันจะคงสภาพอยู่ตลอดเวลานะครับหากโดนดาเมจเข้าไปบาเรียนี้จะช่วยลดความเสียหายลงในระดับหนึ่งนั่นเองนะครับนอกจากนี้นะครับผมสกิลบัฟก็ธรรมดาแถมสกิลนี้ตัวเกมยังทำให้มันไม่บัฟหน้าป้อมอีกต่างหากนะครับผมต้องวิ่งไปเจอศัตรูก่อนถึงจะทำการบัฟเข้าตำแหน่งนั่นเองนะครับผมซึ่งทำให้ประโยชน์ของบัฟนี้มันหายไปมากกว่าเดิมส่วนระบบพรสวรรค์ในตัวนี้นะครับต้องบอกได้เลยว่าควรจะต้องมีทุกคนนะครับเพราะว่าพรสวรรค์หลักขั้นที่1นี้มันช่วยให้เรนเจอร์สายพิบที่เป็นตัวดาเมจหลักในทีมเมตาปัจจุบันเนี่ยนะที่มักจะยืนไกลเกินกว่า 50% ของระยะยืนเจ้าบราวน์ด้วงที่มันยืน390จุดนะผมถือว่ามันยืนไกลเนาะครึ่งนึงก็คือ195จุดครับตัวที่ยืนเกิน200จุดโดยประมาณนี้ครับผมจะทำให้มีโอกาสที่จะตีเจ้าบราวน์ด้วงนี้ไม่โดนค่อนข้างสูงมากเลยนั่นเองครับสูงมากของเขาก็คือประมาณน่าจะ 93% เหมือนกับเจ้าจินซีนั่นเองนะครับผมทำให้มันมีโอกาสยืนรอดได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับหากไม่มีพรสวรรค์นี้จะเห็นได้ชัดเลยว่าโอกาสที่มันจะวิ่งมาได้เข้าตำแหน่งเนี่ยก็จะลดน้อยลงไปครับทำให้โอกาสต่อสกิลให้ยกลอยศัตรูเนี่ยมันก็ลดลงไปเช่นเดียวกันนั่นเองครับถือได้ว่าหากจะใช้งานเจ้าตัวนี้บังคับคุณจะต้องหา2ตัวเลยนั่นเองหรือเอากบพรยัดลงไปอีก1ตัวนั่นเองนะครับผมแต่ว่าพรสวรรค์ขั้นที่2ถ้าใครไหวอยากจะไปต่อก็ไปกันได้นั่นเองครับเพราะว่าตัวมันก็ไม่ค่อยได้ออกสกิลมากมายสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับผมได้เพิ่มการใช้สกิลเข้าไปก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ถ้าใครไม่ไหวไม่เป็นไรครับเรามีวิธีแก้แบบฉบับสายฟรีด้วยการใส่ศักยภาพหินสีม่วงลงไปนั่นเองนะครับผมสำหรับสายไวพริบนั้นศักยภาพสีม่วงนี้จะช่วยให้อัตราการใช้สกิลเพิ่มขึ้นมาสูงถึง 25% กันเลยนั่นเองนะครับผมหากคุณใส่เต็มกันได้นะและลองกลับไปดูกันนิดนึงนะครับว่าสเตตัสณตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับอัตราการใช้สกิลนะผมเพราะตัวเกมเนี่ยเขาให้อัตราสกิลสำหรับสกิลยกลอยที่2นี้เน้นเป็นพิเศษเลยว่าสูงถึง 40% ไม่เหมือนกับสกิลบัฟเพียงแค่ 30% นั่นเองครับห่างบวก25ไปก็เป็น 65% ครับทำให้การใช้สกิลเราเห็นเด่นชัดมากยิ่งขึ้นโดยกิลที่เราใส่ให้นั้นจัดหนักจัดเต็มเหมือนเคยนะครับชิ้นที่1มีดรัศมีจันทราครับพลังโจมตีรวมลด
ดคูลดาวน์สกิลโจมตีโดยแน่นอนออปชั่นสีเลือกลดคูลดาวน์ช่องกลางครับรองเท้าบูทหน่วยป้องกันศูนย์หลบสกิลต้านสกิลลดแร่ออปชั่นสีเลือกแม่นยำท่าสูงสุด 80% ถัดมาครับผมแว่นกันแดดปีกดาวครับหลบสกิลต้านสกิลลดแร่ออปชั่นสีเลือกลดแร่เพิ่มเติมแถมสกิลพัดครับที่ช่วยยกลอยฟองสบู่ให้นานมากขึ้นจาก8วิเป็น 11.2 วินาทีนั่นเองนะครับผมทำให้เซตัสณตอนนี้มันหลบสกิล100ต้านสกิล100ลดคูลดาวน์2จุดและลดแร่3จุดนั่นเองนะครับผมบวกกับบัฟประจำเดือนที่มีลดแร่ลดคูลดาวน์เพิ่มเติมไปอีกครับปล่อยไว 1.3 วิอย่างแน่นอนนั่นเองและแร่น้อยมากๆครับไม่เชื่อไปลองทดสอบกันในเซตหลักกันเลยดีกว่ากับด่านเจ้าประจำของเราครับ396ครับผมว่าในร่าง9ดาวแม็กมันเป็นอย่างไรกันบ้างนั่นเองครับตีกับบอลนกนิดนึงละกันเนาะแร่137เท่านั้นเนาะให้บอลนกเดินมานิดนึงจากนั้นปล่อยออกไปเลยครับผมจะเห็นได้ว่าไม่มีการบัฟหน้าป้อมแต่งใดพอเข้าตำแหน่ง390จุดก็ทำการบัฟตัวเอง1ครั้งนะครับผมและก็ไม่ค่อยออกสกิลอยู่ดีแม้จะมี 65% อยู่ในตัวณขณะนี้แล้วก็ตามเราก็เลยปล่อยอีก1ตัวไปไหนดูสิจะได้เห็นมันออกสกิลไหมนะครับและเราก็ดูเรื่องหลบมันหน่อยออกสกิลแล้วครับยกลอยโอเคตัวลูกน้องตายทันทีแล้วผมส่วนบอสจะไม่ถูกยกลอยเพราะตัวเกมเขียนโค้ดกันเอาไว้นั่นเองครับถัดมาเทสที่ด่าน408กันบ้างสำหรับความแม่นสกิลในตัวมันเนี่ยในร่างไฮเปอร์โชว์กันเด่นชัดไปแล้วนะครับว่ามันยกแม่นขนาดไหนเรามาชมกันในร่างกระดาวที่มีแม่นยำสกิลเพิ่มมาอีก 10% เป็น 30% ถือไว้ว่าน่าจะต้องแม่นขึ้นอย่างแน่นอนครับมารองรับชมไปพร้อมกันครับผมไหนดูซิเข้ากระป๋องพ่นน้ำหวานมาเรียบร้อยแล้วโอ้โห 4-5 ตัวสุดยอดจริงๆนะLast Attack อีกทีหมดฝูงครับผมนะและมาปิดท้ายที่ด่าน444กับบอสแลบนิดนึงนะครับว่าเจ้าบราวน์ดวงจะยกไปยังไงเขาตำแหน่งคุบยกเลยทันที1รอบครับผมรอบที่2ก็ยังยกต่อบอสโดนด้วยเนี่ยเพราะว่าเลื่อนลดตัวกระพริบสีแดงแสดงว่าโดนแดมเมจพิษเข้าไปด้วยนะครับผมและไหนดูแฝงหลบสกิลในตัวที่เมื่อกี้ตีบอสนกก็หลบรัวๆอยู่เหมือนกันถ้าเจอกับบอสแลบนี้ท่าทางจะรอดไหมก็ขึ้นผ้ารัวๆอยู่เหมือนกันแต่ว่าโดนตีปกติทางคลิกออกจะบ่อยสำหรับพวกตัวลูกน้องมันนะครับก็เลยติดไลท์แท็กกันรัวๆเลยโอเคไหนดูกันสักหน่อยสิยกยับบอสยังตายได้เลยนะครับผมดาเมจแอบแรงนิดนึงอยู่เหมือนกันจากนั้นลองจับมา PVP 1 ต่อ 1ครับคู่แรกขอเจอเจ้ารูเดียสกันก่อนน้มมาทดสอบเรื่องของบาเรียทักษะต่อเนื่องกันหน่อยว่ามันการดาเมจได้จริงหรือไม่กันนั่นเองนะครับผมโดยรูเดียสเกียร์ที่เราใส่ให้มีโดเรนอนมีอัปเกรดธาตุนะผมแต่ว่าไม่ได้ใส่เจาะทักษะเพื่อลดความรุนแรงของดาเมจในปัจจุบันลงนะครับดูว่าบาเรียทักษะจะช่วยกันให้ด้วงรอดตายได้หรือไม่กันนั่นเองปล่อยบาวด้วงออกมาเลยนะครับผมจะเห็นได้เลยนะครับว่าเมื่อโดนจรวดเข้าไป1ดอกมันยังสามารถรับดาเมจไม่ตายในทันทีได้9ดาวแม็กมีความถึกขึ้นชัดเจนนะผมและโดนรูเดียสยิงเข้าไปขึ้นสัญลักษณ์ติดหัวแปลว่าโดนดาเมจเข้าไปแล้วแต่ว่ามันไม่ตายนะครับแสดงว่าบาเรียทักษะทำงานช่วยลดดาเมจและร่าง9ดาวแม็กจะมีความถึกมากยิ่งขึ้นอย่างชัดเจนครับผมและการหลบของมันก็ไม่ได้สูงอะไรมากมายนักมีการตายเห็นเกิดขึ้นผมจึงแนะนำให้เลือกความสามารถ9ดาวเป็นไลฟ์แท็กกันเป็นหลักนั่นเองนะเพราะว่าอย่างน้อยก่อนตายมันก็ยกศัตรูขึ้นได้แบบนี้ทิ้งท้ายทิ้งทวนกันนั่นเองเนาะรอบถัดมาเรามาลองเทสอีก1รอบแต่รอบนี้เราแตกต่างครับเพราะเราใส่ค่าใหม่เข้าไปก็คือเจาะทักษะนั่นเองก็ทำให้ดาเมจของเจ้ารูเดียสมันสูงมากยิ่งขึ้นครับไม่รู้บาเรียทักษะจะช่วยทำงานในร่าง9ดาวแม็กหรือเปล่าไหนดูซิว่าปล่อยบาวด้วงไปแล้วจะเป็นอย่างไรเมื่อเจอรูเดียสนะครับผมเราปล่อยไม่เยอะละกันประมาณนี้เนาะอย่าโดนยกลอยจนหมดสำหรับรูเดียสนะครับผมโอเคโดนยกจนได้สว่านเข้าไป1ดอกแล้วยังไงเปรี้ยงเดียวจอดทันทีครับอันนี้เห็นชัดเจนนะครับผมโอ้โหแสดงว่าบาเรียทักษะไม่มีผลเลยนะครับผมเมื่อเจอศัตรูที่เป็นดาเมจและใส่เจาะทักษะพร้อมกับอัปเกรดธาตุมาคู่กันคู่ถัดมาครับผมจะมาเจอกับไหวพริบธาตุไฟอย่างเจ้าจินซีกันบ้างเนาะเราใส่เกียร์ทั้งโดนแน่นอนอัปเกรดธาตุและเจาะทักษะใส่เต็มมาเลยคราวนี้เราเอาบาวอัศวินมารับดาเมจจรวดกันด้วยนั่นเองเนาะจะได้เห็นดาวบาวด้วงแสดงประสิทธิภาพสูงสุดกันหน่อยนะยังไงดีครับบาวด้วงมาแล้วครับผมยกลอยจินซีก็ยกได้ครับผมแต่ว่าไม่ต้องยกเพราะมันตายเลยนะครับผมและยังไงจินซีต่อยคืนมามีตัวรอดมีตัวตายแปลว่าอะไรเนี่ยหมัดจินซีมันเบาลงอะไรหรือเปล่าเราใส่เต็มมาเลยนะครับสำหรับเกียร์
แปลกๆอยู่เหมือนกันนะครับผมเมื่อกี้รูเดียสยิงทุกดอกคือตายหมดรอบนี้ตายไม่หมดเว้ยหรือว่าดาเมจไม่เข้าก็ไม่แน่ใจนะครับผมแต่จะเห็นได้ชัดว่าโอกาสรอดก็มีเห็นครับสำหรับบาเรียทักษะช่วยกันดาเมจได้โอเคในระดับหนึ่งเลยนะเพื่อคลายความสงสัยขอลองดูอีก1 รอบซิคราวนี้ไม่เอาบราวอัศวินมาและไม่มีบัฟเกราะเลือดนะผมเพราะผมคิดว่าเมื่อกี้นี้ที่มันรอดจากหมัดจินซีน่าจะเป็นเพราะบัฟเกราะเลือดยังไงโอเคเปี้ยงเดียวจอดอันนี้ชัดเจนมากๆเลยนะครับว่าน่าจะเป็นผลจากบัฟเกราะเลือดบวกกับบาเรียทักษะช่วยลดดาเมจลงไปเยอะเลยทำให้มันยังรอดอยู่ได้แม้จะโดนหมัดจินซีนั่นเองนะและถัดมาผมจะมาเจอกับไหวพริบท่าน้ำเจ้าโซจิกันบ้างเนาะใส่ทั้งโดนแน่นอนใส่ทั้งหลบสกิล 100% พร้อมกับอัปเกรดท่าพร้อมกับหลบสกิลแน่นอนและก็มีเจาะทักษะอีกด้วยไหนดูซิผลลัพธ์จะเหมือนจินซีเมื่อกี้ที่เราไม่เอาตัวชนมาหรือเปล่าเปี้ยงเดียวจอดเลยหรือไม่นะครับผมไม่ได้บัฟเกาะเลือดโอ้โหแค่ตีปกติก็แตกแล้วนะครับไม่ต้องสกิลก็ได้นะแล้วยังไงโซจิสกิลมาหน่อยกระทืบพื้นดอกเดียวบินเหมือนกันนะครับผมโอเคยืนยันว่าบัฟเกาะเลือดมีผลจริงๆนะครับผมแล้วก็เราถึงเลือกไลท์แท็กก็เพราะเหตุผลนี้นี่แหละมันไม่ได้หลบเก่งขนาดนั้นครับก็มีหลบได้ขึ้นผ้าโดโรอยู่ว่างหากคุณใส่เกียร์เต็มมันนะครับมีโอกาสได้วิ่งเข้าตำแหน่งได้เล่นอยู่แต่สุดท้ายก็ตายอยู่ดีนั่นเองครับผมไม่ได้ถึกมากมายขนาดนั้นสำหรับฝ่ายไหวพริบนะจากนั้นตามมาด้วยไหวพริบท่าแสงเจ้าบาวร็อกกันบ้างครับผมใส่โดนแน่นอนแล้วก็ใส่อัปเกรดท่าแต่ไม่มีเจาะทักษะคิดว่าเจ้าบราวด้วงที่มีอยู่นี้นั้นนะครับผมน่าจะไม่ตายในดอกเดียวนะครับจากการที่บาวร็อกมันลงดาเมจตุ้มลงมานะเพราะว่ามีบาเรียทักษะช่วยด้วยนะครับผมและยังไงเนี่ยตายไหมเมื่อกี้ไม่ขึ้นสัญลักษณ์นะครับผมเพราะว่าหลบได้ทีเดียวลืมไปตายอยู่ดีเพราะว่าบาวล็อกมันธาตุแสงมันชนะทางธาตุดาเมจมันแรงขึ้นกว่าปกตินั่นเองนะโอเคเข้าใจได้และปิดท้ายสายไว้พริบกันที่เจ้าบอสมืดนอกกฎหมายครับใส่โดนแน่นอนใส่อัปเกรดธาตุใส่เจาะทักษะปล่อยบาวด้วงออกไปเลยนะครับผมคิดว่าผลลัพธ์น่าจะเหมือนกับตอนที่เจอเจาะทักษะปกติก่อนหน้านี้ก็คือแตกหมดเลยนั่นเองเนาะแต่ว่าบอลมืดมันยิงไม่แม่นไงแล้วเป็นไงโอ้โหขึ้นพลาดรัวๆเหมือนเคยนะโอเคชัดเจนนะผมยังคงไม่แม่นเหมือนเดิมแต่พอบอลมืดออกมาเยอะนี่ก็ยิงโดนรัวๆมากยิ่งขึ้นเหมือนกันแต่ก็ดูบาวด้วงด้วยนะครับผมยังมีโอกาสเล็ดลอดมาเข้าตำแหน่งได้อยู่เหมือนกันครับผมไล่แท็กสวนดอกเดียวก็แตกอยู่เหมือนกันนั่นเองจากนั้นตามมาด้วยเจอสายว่องไวกันบ้างครับผมตัวแทนก็เป็น power ละกันเนาะใส่ทั้งโดนแน่นอนใส่ทั้งอัปเกรดท่านแล้วก็ใส่เจาะทักษะมาด้วยสายว่องไวมันไม่ได้เปราะบางเท่าสายไหวพริบหากใส่เกียร์เต็มหลบต้านครบนะครับผมเมื่อวานร่างไฮเปอร์เหมือนจะยกเจ้า power แล้วไม่แตกนะผมแต่ว่าถ้าเป็น9 ดาวแม็กจะเป็นอย่างไรยกและยังไงยาวๆไหมครบ8 วิถึงจะตายไหมหรือยังไงหรือไม่ตายหรือรอดโอเคลงมาแตกครับผมไม่ต้องถึง8 วิแต่ก็ใช้เวลาอยู่พักหนึ่งเหมือนกันเนาะ3-4 วิได้ถัดมาจับมาเจอคู่ดูโอไปเลยละกันนะครับผมทั้งยอทั้งกระปะเทสพร้อมกันไปเลยทีเดียวนะผมดูว่ามันจะยกกระปะแล้วตายในดอกเดียวเลยหรือเปล่านั่นเองเนาะพร้อมกับเจ้ายอที่มันมีพรสวรรค์ที่ค่อนข้างดีเหมือนกับตัวมันเองนะครับไม่รู้ว่าจะยกขึ้นมากน้อยขนาดไหนแต่ว่าเมื่อวานนี้ร่างไฮเปอร์โชว์เจ๋งไปแล้วร่างก็ดาวคงจะเหมือนกันไหนดูซิว่าจะเป็นไปตามคาดหรือเปล่าคราวนี้เราเอาเจ้ายอมาช่วยนิดนึงนะครับผมเพื่อให้ติดเครื่องสุดท้ายกันหน่อยจะได้มีโอกาสยกกับป่าที่ยืนระยะไกลกันด้วยนะครับผมยังไงซิยกเจ้ายอได้ตามปกติเหมือนเมื่อวานในร่างไฮเปอร์ครับแต่เหมือนจะยกน้อยลงเพราะว่าเจ้ายอเราใส่หลบสกิลนอนเกียร์ใหม่เข้ามาด้วยครับสำหรับเกียร์9 ดาวแต่ก็ยังยกได้เรื่อยๆหากปล่อยมาเยอะพอสมควรเนาะแล้วก็ระยะสกิลครับสุดท้ายไปไม่ถึงกับป่าที่ยืนไกลอยู่ดีเพราะว่าสกิลของเขาเนี่ยมันกว้างแค่420 จุดเท่านั้นนั่นเองเนาะแล้วก็ไม่ได้มีการข้ามกลุ่มหลังด้วยหากมีบัฟเพื่อนช่วยเนี่ยเพิ่มระยะสกิลก็ยังดีนะครับที่จะกลายเป็น500 กว่าจุดได้สำหรับตัวเมตาอย่างพวกอาร์เนียหรือว่าตัวของโซจิเองที่บัฟกว้าง 30% สุดท้ายขอจับมาเจอกับเจ้ารอนที่เป็นเมตาในปัจจุบันกันหน่อยสำหรับเรื่องของการยกลอยนั่นเองครับผมมีโดนแน่นอนเพิ่มดาเมจ%มีแม่นยำทันแล้วก็ใส่เจาะทักษะแถมมาด้วยไหนดูซิใครมันจะยกทีกว่ากันนะครับผมอย่าลืมนะว่าฝั่งเราแม่นกว่าเจ้ารอนเยอะครับสำหรับความแม่นยำสกิลที่แฝงติดตัวมาเจ้ารอนนี่นานๆจะยกทีไอ้นี่มันยกทียิบเลยนะครับผมโอ้โหดอกแรกก็สวนไปก่อนแล้วนะครับผม
เปรี้ยงเดียวจอดรอนมียกสวนเหมือนกันแต่ยกแค่2ตัวเท่านั้นนะเวลา1-1นี่บอกเลยว่าเจ้าดวงยกได้เยี่ยมกว่าเยอะนะครับผมส่วนใหญ่ที่เจ้าดวงตายส่วนใหญ่จะมาจากจรวดไม่ก็เจ้ารอนตีปกตินั่นเองนะครับเพราะว่าตีปกติก็มีดาเมจแรงอยู่แล้วนี่เองเนาะสำหรับสายไหวพริบทุกตัวนั่นเองโอ้โหแล้วยกทีหายหมดแผงเลยครับสำหรับเจ้ารอนและขอแถมกันนิดนึงนะครับผมหลายคนอาจจะสงสัยว่าถ้าใส่เป็นอัปเกรดธาตุเน้นแดงดาเมจแทนล่ะจะเป็นอย่างไรขอจับมาเจอเจ้ายอหน่อยละกันโดยที่เอาอความมาเป็นตัวชนเพราะว่าเราต้องการสกิลใบให้ยอมไม่บัฟนั่นเองนะครับผมดูซิถ้าไม่บัฟเป็นอย่างไรนะผมยกทีเดียวแตกเลยหรือเปล่าตัวบัฟที่โดนอัปเกรดธาตุยกจะเป็นอย่างไรนะครับตายหรือเปล่านะก็เหมือนจะไม่ตายนะครับผมถ้าครบ8วิไม่ใช่สิเราใส่แว่นด้วย11วิไม่ตายนะครับกลับลงมาวิ่งตามปกตินะครับผมสำหรับเจ้ายอนะโดนยกไปมาอีก1รอบจะแตกไหมตัวชนนะครับเพราะว่าสายพิษกับแสงไวนี่มันแตกอยู่แล้วเวลาโดนยกนะครับผมถ้าไม่โดนบัฟเกาะเลือดอะไรนะครับนะและยังไงดีก็ไม่ตายไม่สะดุ้งสะเทือนอะไรเลยนะครับผมอันนี้เขียนค่อนข้างชัดเนาะเจ้ายอยังไม่แตกเลยสักตัวนะครับผมดังนั้นแล้วอัปเกรดถ้าใส่ไปก็ดาเมจไม่ค่อยมีอยู่ดีนะครับเป็นแค่ส่วนเสริมเท่านั้นนะผมถ้าหากอยากได้เสริมเล็กๆน้อยๆก็โอเคจะเลือกอัปเกรดท่าก็ได้เพราะอย่าลืมว่าเจ้าด้วงมันแม่นอยู่แล้วไม่มีความจำเป็นต้องใส่แม่นยำธาตุก็ได้นะครับใส่แค่โดนแน่นอนก็เพียงพอแล้วครับเพราะบางคนเนี่ยเทสแบบไม่ใส่โดนแน่นอนนะครับใส่แค่เกียร์ฟรีเนี่ยมันยังยกยับเลยนะครับผมเรียกได้ว่าตัวที่แฝงแม่นโคตรเลยนั่นเองนะผมจากตัวเกมเมื่อกี้ยอมีตายให้เห็นบ้างครับแต่ต้องยกเยอะมากพอสมควรและยกบ่อยมากนะถึงจะเกิดการตายให้เห็นเกิดขึ้นนั่นเองนะจากนั้นลองมา PVP เป็นทีมบนลีกตำนานกันหน่อยดีกว่าครับผมทีมแรกที่เราจะดูก็ขอเป็นตั้งรับที่เราตั้งรับชนะกันหน่อยแล้วกันว่าเจ้าด้วงคู่กับเจ้ารอนใช้คู่กันเป็นอย่างไรกันบ้างนั่นเองเนาะเอามาลองดูกันนิดนึงครับผมมาถึงฝ่ายเราตั้งรับวิ่งมาประชิดฝ่ายเขาเลยทันทีของเขาเสียพื้นที่ไปค่อนข้างที่จะเยอะมากนะทำให้โดนกระปะโดนดาเมจอะไรหายเยอะอยู่เหมือนกันครับผมไม่มีโอกาสได้สร้างกลุ่มเหมือนกับฝ่ายเราเลยแต่เขาก็เลือกที่จะกดไอเทมสวนมาก่อนเพื่อเคลียร์พื้นที่กลับมานั่นเองครับและเขากดแช่เลยทันทีเขากดไอเทมรัวๆอยู่เหมือนกันก็ทำให้เขาไม่ได้พื้นที่กลับมาเพราะโดนลำนำจากเจ้าอาเนียและยังไงดีมีติดยกร้อยให้เห็นอยู่บ้างครับผมนะรอบแรกรอบที่2ก็ยกเขาก็มียกสวนจากเจ้ารอนบ้างแต่ว่าก็ยังไม่สะดุ้งสะเทือนฝ่ายเราเพราะว่าเรามากันเป็นตับนะครับผมแล้วก็เจ้าดวงยกอีกแล้วครับท่านเพราะว่ายกแต่ละครั้งนี่ถ้าหากเป็นของเจ้ารอนมันจะมีตัวของห่วงยางติดหัวแบบนี้นั่นเองนุมีบางชุดที่เป็นของเจ้ารอนแต่ส่วนใหญ่เป็นของเจ้าดวงนั่นเองนะครับผมจะเห็นได้ชัดเลยว่ายกบ่อยและถี่กว่าเยอะครับดูรอนฝั่งบุกก็ได้ครับผมยกไปประมาณ 2-3 ทีใช่ไหมเจ้าดวงเรานี่ยกไปเป็น10แล้วนะครับผมผสมกับรอนอีกประมาณ 3-4 ทีนะโอ้โหยกเยอะจัดครับผมแต่ว่าแต่ละครั้งเราจะสังเกตเห็นได้นะครับว่าเจ้าดวงเนี่ยไม่ได้ยกเยอะมากนะครับผมประมาณสัก5-6-7 ตัวเนี่ยแหละสูงสุดและนะคงไม่เกินไปกว่านี้แต่ว่ามันยกถี่และยกบ่อยเนี่ยก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าเจ้าดวงนี่สกิลมันแม่นเวอร์จริงๆนะครับผมถ้าหากยัดป้อมได้โอกาสชนะมันก็จะสูงมากยิ่งขึ้นตรงจุดนี้ครับถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวครับผมสำหรับการใช้งานเจ้าดวงนั่นเองนะถัดมาเรามาดูคนล่างไปดีกว่าที่เราแพ้ไปนะผมแพ้เนื่องจากอะไรนะครับเขาเล่นอย่างไรถึงชนะเราได้มาดูไปพร้อมกันนะครับผมเขามีมวยไทยวิ่งมากลางแมปครับรอบนี้ฝ่ายบุกไม่เสียพื้นที่แต่เขาเลือกจะพายุพัดยัดป้อมมันเลยนะครับผมแล้วยังไงโดนพายุสวนจากบอทครับผมโอเคเขาเลือกกดแช่เพื่อให้ไม่เสียพื้นที่แต่สุดท้ายบอทกดแช่คือเหมือนการเสียพื้นที่อยู่ดีครับผมและยังไงดีโอ้โหเขายังพลิกกลับมาชนะได้จากเจ้ารอนครับผมยกตั้งแต่หน้าบ้านเขาถึงหน้าบ้านเรากันเลยทีเดียวครับนี่ฝีมือเจ้ารอนยกครั้งเดียวยกเป็นกองทัพครับผมนี่แหละความแตกต่างที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่าเจ้ารอนนานๆจะยกทีใช่ครับผมแต่ว่ามันยกกว้างมากครับผมนะแล้วก็ยกทียกเยอะด้วยต่างกับเจ้าดวงครับผมที่ยกถี่มากนะผมยกบ่อยมากแม่นมากแต่ละครั้งที่ยกมันเยอะได้ไม่เยอะสักเท่าไหร่ครับผมนะอย่างที่เราโชว์ไปตั้งแต่ตาเมื่อกี้ตานี้ก็เหมือนกันครับผมยกเป็นบางส่วนเป็นช่วงๆแต่ว่ายกถี่ถ้าหากมันได้ออกสกิลนั่นเองนะครับผมเห็นไหมค่อยๆยกเรื่อยๆนะครับผมอันนี้ฝีมือเจ้าดวงเนาะเพราะว่าไม่มีห่วงยางติดหัวนั่นเองครับไม่ได้มาจากเจ้ารอนเนาะเจ้ารอนนี่แต่หมดแล้วนะครับโดนลำนำด้วยนะโอเคเจ้าดวงล้วนๆนะครับผมที่เห็นยกกันแบบนี้นะแล้วก็ความกว้างมันถูกบัฟจากอาเนียด้วยเนาะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ถึงหน้าบ้านศัตรูยังไงก็ถึงครับถ้าครึ่งแมปแบบนี้เพราะว่าแค่420จุดบวก 30% ก็500กว่าจุดกลางๆแล้วนั่นเองนะครับผมยกได้ถึงหน้าบ้านอย่างแน่นอนนั่นเองครับผม
ก็ยกถี่มากเลยเห็นไหมยกเรื่อยๆครับแต่ว่ามันไม่ตายไงยังตกกลับลงมาแล้วก็สู้ศัตรูได้ตามปกติเลยนั่นเองนะครับผมสุดท้ายเราก็เลยน่าจะพ่ายแพ้เพราะว่าเราเคลียร์ศัตรูไม่ได้นั่นเองครับดาเมจเหมือนจะไม่พอครับผมได้แค่ป่วนและเกมบุกที่เราเล่นเองล่ะเป็นยังไงกันบ้างเอามาดูกันนิดนึงนะครับผมหลักๆเลยแนะนำว่าถ้าให้ยัดบ้านได้ก็ยัดไปเถอะครับผมนะเพราะว่าโอกาสชนะมันจะสูงมากยิ่งขึ้นเวลาเรายัดบ้านนะเพราะว่ามันยกถี่ถูกไหมพอยกถี่เนี่ยนะเราสามารถที่จะตีภาคพื้นแตกได้ง่ายเพราะจำนวนรันลดน้อยลงถึงแม้ตัวยกลอยไปจะไม่ตายก็ไม่เป็นอะไรนะครับผมสุดท้ายเราตีบ้านแตกได้ก็ชนะอยู่ดีนั่นเองครับผมมาลองดูกันดีกว่าเราเล่นวิธียัดบ้านไปนะเห็นไหมเจ้าดวงยกลอยกันแบบรัวๆเลยนะครับผมไม่ได้มาจากเจ้ารอนแต่อย่างใดเพราะว่าไม่ได้ยกเยอะมากแล้วก็ยกถี่นั่นเองนะครับผมไม่มีห่วงยางติดหัวด้วยเนาะแต่ว่าจังหวะเจ้ารอนยกก็มีเหมือนกันนะแต่เป็นฝั่งตรงข้ามนะครับผมดูดิยกทีทั้งแมปนะครับผมนี่แหละชัดเจนมากนะครับความแตกต่างของเจ้ารอนกับเจ้าดวงการยกของมันนะโอ้โหและยังไงดีครับผมเจ้าดวงเหมือนจะยกแรงกว่าด้วยนะครับหากไม่ได้ติดบัฟก่อเลือดก็คือมีโอกาสตายได้เลยครับผมเวลาถูกยกเพียงแค่ไม่กี่วินาทีนั่นเองแต่ถ้าได้บัฟก่อเลือดจากเพื่อนร่วมทีมนะครับผมก็จะมีโอกาสรอดเหมือนกันดูสิเจ้ารอนยกน่าเกลียดน่ากลัวจริงๆนะไม่ได้ยกถี่มากแต่ว่ายกทียกเยอะนะครับผมเจ้าดวงเราก็ยกบ่อยแทนละกันนะไม่ได้ยกจำนวนทีละมากๆแต่ทีละน้อยๆกันนั่นเองนะและเราก็ยังคงยัดบ้านต่อไปแม้กองหลังเราจะไม่ได้แสดงประสิทธิภาพจากการโดนยกลอยป่วนเรื่อยๆหรือว่าโดนกระเด็นหรือความสามารถป่วนนั่นเองนะครับผมแต่สุดท้ายเราก็สร้างทีมกันได้อยู่นั่นเองแล้วก็สุดท้ายน่าจะชนะได้อย่างไม่ยากเย็นมากนักนะครับผมเพียงแค่โดนยื้ออยู่เท่านั้นนั่นเองนะครับผมบทสรุปการใช้งานเจ้าบราวน์ด้วงในร่าง9ดาวแม็กพรสวรรค์บวก1นะครับผมอาจจะยังไม่สุดเท่ากับพรตันนะแต่ว่าเบื้องต้นส่วนใหญ่คนก็คงจะมีประมาณนี้เนาะเราคงไม่ใช่สุลต่านที่จะปั้นตันนะครับผมก็จะเห็นได้ว่าใช้งานได้โอเคมากในระดับหนึ่งเลยเนาะหากคุณหลีกไม่สูงมากไม่ต้องปั้นสุดแบบนี้ก็พอจะเล่นได้แล้วนะผมจากความแม่นในตัวมันที่สูงมากๆครับผมไฮเปอร์แม็กก็น่าจะเพียงพอแล้วครับสำหรับหลีกที่อยู่ต่ำกว่าเพชรลงไปนั่นเองเนาะแต่อย่างน้อยควรจะต้องมีพรสวรรค์ช่วยด้วยนั่นเองนะครับผมไม่ควรจะขาดเนาะบังคับเรียกได้ว่าปลดพรสวรรค์1ขั้นนั่นเองนะครับผมแต่ก็แลกกับการที่บาเรียทักษะอาจจะไม่ค่อยได้ทำงานสักเท่าไหร่ในร่างไฮเปอร์เพราะว่าเปราะบางแล้วก็สเตตัสมันไม่ได้สูงอยู่แล้วด้วยนั่นเองครับเท่ากับว่าความสามารถไม่มีประโยชน์อะไรเลยนั่นเองเนาะถ้าเป็น9ดาวอย่างน้อยก็ดูดีมีภาษีในการใช้งานบาเรียทักษะนั่นเองแต่ว่าน่าจะต้องเป็น9ดาวแม็กด้วยนะครับผม9ดาว160น่าจะสเตตัสยังสูงไม่พอทำให้บาเรียทักษะไม่ค่อยทำงานช่วยสักเท่าไหร่นั่นเองเนาะแล้วก็สุดท้ายครับถ้าเป็น9ดาวก็ต้องเลือกไลท์แท็กเราจะเห็นผลค่อนข้างชัดเจนในการใช้งานจริงนะผมเพราะว่าโอกาสตายมันค่อนข้างสูงหลบไม่ได้เก่งมากมายนักสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับแต่ถ้าใครตัวรีไม่มากพอสามารถเลือกร่างโคนพัดก็ใช้งานได้โอเคมากๆแล้วนั่นเองเนาะและเรนเจอร์ตัวนี้ผมบอกได้เลยนะครับว่าไม่แนะนำให้ใช้ร่าง169ดาวนะครับผมเพราะว่ามันจะคูลดาวน์ถึง8วินาทีเนาะถือได้ว่าปล่อยช้ากับร่างไฮเปอร์แม็กซ์ซะอีกนะผมเรนเจอร์ตัวนี้จะใช้ดีต้องปล่อยตัวไวๆนะครับผมเหมือนกับเจ้ารอนเงื่อนไขในการใช้งานใกล้เคียงกันเลยนะครับผมมันจะเก่งในร่างสุดยอดคือ9ดาวแม็กเป็นหลักนั่นเองเนาะร่างไฮเปอร์แม็กก็พอจะรับได้เท่านั้นนั่นเองซึ่งถ้าถามผมว่าเรนเจอร์ตัวนี้จำเป็นต้องเปิดตามล่าหาขนาดไหนนะครับผมถ้าหากคุณมีทรัพยากรเพียงพอปั้น9ดาวแม็กได้เกียร์สุดได้เนี่ยนะก็อาจจะแนะนำว่ามันอาจจะอยู่ถึงในระดับนี้ to have เลยก็ได้เนาะแต่ว่าถ้าถามว่าไม่จำเป็นต้องหาก็ได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันครับมันเป็นแค่ส่วนเสริมทีมตัวหนึ่งครับผมไม่สามารถแบกทีมของคุณได้เนาะแต่ว่าปั่นป่วนศัตรูได้เป็นอย่างดีอยู่เหมือนกันและก่อนจากลาไปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ช่องแมคโครน้อยกันด้วยนั่นเองเนาะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมลาไปกันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย